สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาอันบ็อกกล่องที่คุณนาตะซื้อมาเป็นของฝากจากญี่ปุ่นให้ผมนะครับ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ก็จะเป็นอันแรกจะเป็นกล่องจุ่มนะครับของมาฮิโร่ได้เป็นเนจิเระมาครับแล้วก็เป็นที่ใส่ปากกาน่ารักมากแล้วก็อันที่2เป็นเหรียญนะสลักชื่อเขียนแบบเฮ้ยพีจีมังงะสวยมากเป็นเหรียญแบบลายปราสาทแบบโอซาก้าแล้วก็อันนี้เป็นอะคริลิกสแตนดี้ลายเดกุนะครับสวยมากชอบมากแล้วก็อันนี้เป็นการ์ดนะไม่รู้ว่าเล่นยังไงเหมือนกันเป็นลายพวกวิลเลียนแล้วก็เป็นพวกแบบตัวละครหลักนะครับ16 ใบน่ารักมากสวยมากเลยการ์ดขอบคุณคุณตามากมากนะครับผม